นี่ตัดนี่ก็เดี๋ยวตัดนู่นก่อน ประมาณนี้นะ แล้วก็ผ่านี่เลย นี่ประมาณเที่ยง
นี้ไฟไม่ค่อยไหลเนาะโอ้ก็ดูนะดูก็สายน้ำเกลือแล้วปลาอันเยอะ เอาเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวแป๊ดเลยนะไหวจัด น้ำมันจะหมดแล้วแม่งน้ำมันจะหมดแล้วฮะ น้ำมันในกระป๋องไหนที่แม่ซื้อมา ยัง หันแล้วหันแล้ว เอาตรงนี้ตรงไหนดิหันนะ ซกเลยกูอะ หายใจ ใช้ไปเดี๋ยวต้องไฟดับอีก ไหนขอดูหน่อยเถอะเป็นยังไง ตัวหน้ายังไม่ถึง ยังไง